และแล้วก็มาถึงการเดินทางเวลาช่างเร็วเหลือเกินเร็วซะจนไม่อยากให้มาถึงการบอกลาแบบนั้นมันช่างยากเหลือเกินที่รู้ว่าโอกาสที่จะได้เจอมันน้อยลงการเดินทางครั้งนี้คงมีความเศร้าที่เดินทางมากับพวกเราด้วยMaya, just a part of me.